นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินซึ่งอุปกรณ์บนเครื่องบินลำนี้อาจมีความแตกต่างกับเครื่องบินลำอื่นขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังทำการสาธิตครับ Ladies and gentlemen, we will now demonstrate to you the safety features of this aircraft. As your safety is our concern and the safety features may differ from other aircrafts, we ask for your full attention to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seat belt. วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน To unfasten, lift the metal strap. เมื่อสัญญาณไฟรัดสายเข็มขัดที่นั่งสว่างขึ้นให้ท่านกลับไปยังที่นั่งและรัดสายเข็มขัดที่นั่งทุกครั้ง Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten your seatbelt securely. หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้ที่บริเวณจมูกและปากสวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ Should the oxygen mask automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with a headband tightly around your head and breathe normally. สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน Place your own mask first before assisting others under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. สำหรับผู้โดยสารพรีเมียมฟันเบสเสื้อชูชีพของท่านอยู่บริเวณใต้ที่พักแขนตรงกลาง For premium flatbed passengers, your life vest is under your center armrest. วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้านซึ่งพนักงานต้อนรับกำลังชี้ทางออกฉุกเฉินแก่ท่านอยู่ในขณะนี้ทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ท่านที่สุดอาจอยู่ด้านหลังของท่าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. The cabin crew has pointed them out to you. Please bear in mind that the nearest exit may be behind you. ในกรณีที่เครื่องบินต้องลงจอดบนผิวน้ำแพชูชีพอยู่ที่บริเวณทางออกฉุกเฉินยกเว้นทางออก B ยกเว้นทางออก B In the event of a landing on water, slide rafts are located at all exits except exit B. Except exit B. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage on the aircraft. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. ไปชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดด้วยครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของไทย AirAsia X เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่ทุกชนิดรวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทางการสูบบุหรี่บนเครื่องบินเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งจะมีโทษปรับหรือทั้งจำทั้งปรับขอบคุณครับ We wish to remind you that smoking in any form, including e-cigarettes, is not permitted on all Thai AirAsia X flights. Passengers found to be smoking will face a fine and at worst be arrested and detained upon landing. Thank you. Ladies and gentlemen, this is an important announcement. In the event of cabin pressurization, your surgical mask must be removed before wearing the oxygen mask.
Please note it is normal for the oxygen bag to not fully inflate after activation ท่านผู้มีเกียรติคะนี่คือประกาศพิเศษค่ะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศท่านจะต้องถอดหน้ากากอนามัยก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจน ทั้งนี้เมื่อดึงถุงออกซิเจนลงมาสามารถใช้งานได้ตามปกติและจะไม่พองลมเต็มที่ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, as a preparation for takeoff, please check once again that your seat is in the upright position, tray table stowed, window shades are fully open, and all portable electronic devices are switched off. Most importantly, ladies and gentlemen, please ensure that your seat belts are securely fastened and that they are visible to the cabin crew as they do their cabin checks in preparation for takeoff. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนนำเครื่องบินขึ้น กรุณาตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านได้รัดสายเข็มขัดที่นั่งปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรงพับเก็บโต๊ะด้านหน้าที่นั่งเปิดม่านบังแสงด้านข้างของท่านและกรุณางดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบพกพาทุกชนิดเนื่องจากพนักงานต้อนรับกำลังทำการตรวจความเรียบร้อยในห้องโดยสารก่อนการนำเครื่องบินขึ้นขอบคุณครับ皆様、当機は間もなく離陸いたします。シートベルトをお締めください。座席のリクライニング、テーブル、肘掛けを元の位置にお戻しでしょうか。今一度ご確認ください。窓側のお客様は窓のブラインドをお開けください。また、シートベルトは乗務員が確認できるようお締めください。Cabin crew be seated for takeoff.